เปล่าใบลานว่างเมื่อไหร่ถึงจะสำฤทธิ์ผลผู้ชมผู้ฟังที่รักครับในครั้งหนึ่งมีอาจารย์ที่ทรงความรู้เป็นอาจารย์ของนักบวชนะครับที่เขาสามารถจะสอนลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นนักบวชด้วยกันให้บรรลุถึงความสุขขั้นสูงสุดได้แต่ทุกครั้งที่เข้าไปประชุมทั้งอาจารย์ลูกศิษย์เหล่านั้นที่เข้าไปประชุมกับศาสดาเอกซึ่งท่านก็มีการให้ความรู้และสอบถามความเป็นไปของคณะนักบวชในการประชุมครั้งหนึ่งครับขณะที่ศาสดาเอกเชิญนักบวชต่างๆเข้าไปในที่ประชุมรวมทั้งอาจารย์ซึ่งเป็นผู้สอนความรู้ให้กับศิษย์เหล่านั้นด้วยศาสดาเอกก็ทรงทักอาจารย์นักสอนผู้นั้นว่าอ้าวท่านคัมภีร์เปล่าใบลานว่างมาแล้วหรือแล้วการประชุมก็ดำเนินต่อไปในขณะที่อาจารย์นักสอนผู้นั้นถูกองค์ศาสดาเอกทักว่าท่านคัมภีร์เปล่าใบลานว่างจิตใจมีแต่ความวิตกกังวลย้อนระลึกไปว่าหลายสิบปีมานั้นที่ท่านอาจารย์นักสอนผู้นี้ได้รับมอบหมายจากศาสดาเอกให้สอนหลักปฏิบัติและข้อคิดมากมายจนลูกศิษย์ลูกหานักบวชหลายสิบหลายร้อยรูปได้บรรลุถึงความสุดขั้นสุดยอดได้บรรลุในสิ่งที่หลายคนแสวงหาเมื่อบวชเรียนเข้ามาแต่อาจารย์นักสอนนั้นรู้อยู่เต็มอกว่าในขณะที่สอนบอกกล่าวทรงจำข้อคิดข้อปฏิบัติหลักคำสอนได้มากมายสอนได้อย่างละเอียดละออจนลูกศิษย์บรรลุธรรมนั้นตัวเองการปฏิบัติและการบรรลุความสุขขั้นสูงสุดนั้นไปไม่ถึงไหนเลยเมื่อถูกศาสดาท่านทักอย่างนั้นระหว่างนั้นในการประชุมอาจารย์นักสอนฟังประชุมไม่รู้เรื่องเลยครับตั้งวิตกกังวลจนสุดท้ายเหงื่อแตกซิกผ่านไปจนกระทั่งใกล้จะจบการประชุมศาสดาเอกท่านก็ทรงทักอีกว่าอ้าวเลิกประชุมแล้วในขณะที่ท่านอาจารย์นักสอนกำลังจะเดินออกไปศาสดาเอกก็ทรงทักต่อว่าอ้าวท่านคัมภีร์เปล่าใบลานว่างจะกลับแล้วหรือเท่านั้นล่ะครับท่านอาจารย์นักสอนแทบจะล้มทั้งยืนหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับรู้สึกแขนขาตัวชาไปหมดว่าโอ้ศาสดาเอกได้อย่างรู้ว่าในขณะที่ท่านอาจารย์นักสอนได้สอนเผยแพร่หลักปฏิบัติมากมายจนลูกศิษย์ลูกถึงสิ่งที่ต้องการความสุขขั้นสูงสุดนั้นแต่ตัวเองไปไม่ถึงไหนในขณะนั้นเองครับเมื่อเดินจะกลับเข้าที่พักท่านอาจารย์นักสอนก็ระลึกได้ว่าโอ้ตายแล้วถ้าเราไม่แก้ไขตัวเองเราจะต้องอับอายหมู่นักบวชด้วยกันแน่นอนเพราะลูกศิษย์ลูกหาของเราเหล่านั้นล้วนแล้วแต่บรรลุธรรมได้รับความสุขขั้นสูงสุดในการเกิดมาแต่เรากลับไปไม่ถึงไหนตายละว่าคิดได้ดังนั้นแล้วท่านอาจารย์นักสอนจึงตระเวนไปตามที่พักในสำนักปฏิบัติฝึกฝนนั้นเที่ยวไปขอร้องให้ลูกศิษย์ต่างๆที่บรรลุความสุขขั้นสูงสุดแล้วให้ได้สอนอาจารย์ไปถึงที่พักของลูกศิษย์คนไหนลูกศิษย์ต่างก็ตัวสั่นงันงกละล่ำละลักไม่กล้าบางคนก็ถึงกับบอกว่าโอ้ท่านอาจารย์ใครจะไปกล้าสอนท่านล่ะครับผมก็ไม่กล้าหรอกท่านเป็นคนสอนพวกเรามานะครับให้พวกเราเข้มงวดปฏิบัติตามหลักการทุกสิ่งทุกอย่างที่ศาสดาเอกถ่ายทอดให้กับท่านแล้วใครจะไปกล้าสอนท่านล่ะครับก็ปรากฏว่าท่านอาจารย์นักสอนนั้นก็ตระเวนไปที่พักของลูกศิษย์เป็น10เป็นร้อยจนครบก็ไม่สามารถที่จะออกปากให้ใครเนี่ยมาช่วยสอนให้เขาเนี่ยบรรลุ
ถึงการปฏิบัติขั้นสูงสุดได้แล้วขณะนั้นอาจารย์นักสอนก็เดินทอดอะไรมาจนที่ชายน้ำซึ่งมีเนนน้อยนะครับเนนน้อยเพิ่ง10 กว่าขวบเท่านั้นเองแต่ก็ได้บรรลุธรรมได้บรรลุถึงความสุขขั้นสูงสุดนะครับเป็นความสุขที่สงบเยือกเย็นไม่มีสิ่งใดเป็นภาระผูกพันยึดเหนี่ยวได้จิตใจนั้นมีแต่เมตตาและทำความดีอย่างไม่ยึดติดถือมั่นใดๆทั้งปวงอาจารย์นักสอนคิดได้ว่าเอาละหมดทั้งสำนักแล้วก็ไม่มีใครสอนไปหาเนนน้อยดีกว่าเนนน้อยเนี่ยพอทราบข่าวมาบ้างว่าทั้งวันเนี่ยอาจารย์นักสอนตะเวนขอให้คนเนี่ยที่เป็นเหล่าลูกศิษย์ลูกหานักบวชเนี่ยก็ไม่มีใครยอมสอนอาจารย์ทั้งที่เขาเหล่านั้นก็ต่างที่จะบรรลุธรรมถึงความสุขขั้นสูงสุดแล้วเนนน้อยก็คิดเอาไงดีวะเดี๋ยวท่านอาจารย์ต้องมาขอเราแน่เลยแล้วก็จริงอย่างที่น้อยคิดครับอาจารย์นักสอนก็เข้ามาถึงบอกเนนน้อยอาจารย์ไม่มีที่ไปแล้วนะลูกศิษย์ทุกคนบรรลุธรรมจนหมดแล้วอาจารย์ยังไปไม่ถึงไหนแล้วก็ไม่มีใครยอมสอนอาจารย์ไม่มีใครยอมฝึกให้อาจารย์มาหาเธอเป็นคนสุดท้ายในสำนักเราแล้วเธออย่าปฏิเสธอาจารย์อีกเลยนะเนนน้อยก็คิดเอาละวะอาจารย์มาแบบนี้ทำยังไงดีเราก็เป็นลูกศิษย์เราก็ต้องมีความกตัญญูแต่อาจารย์นั้นมีมานะถือตัวเหลือเกินสอนอย่างเดียวไม่ฝึกไม่ปฏิบัติแล้วเราเป็นใครจะไปสอนเขาอย่างนี้ดีกว่าเราต้องออกอุบายลองใจลดทิฐิมานะความถือตัวหยิ่งทะนงของอาจารย์นักสอนก่อนคิดอย่างนั้นแล้วเนนน้อยก็เลยบอกอาจารย์นักสอนว่าได้ครับแต่ผมมีข้อแม้1 ข้อนะก่อนที่ผมจะสอนอาจารย์ฝึกปฏิบัติให้บรรลุถึงขั้นสูงสุดอาจารย์ต้องยอมทำตามที่ผมบอกทุกอย่างนะอาจารย์นักสอนก็หันซ้ายหันขวาคิดในใจเอาแล้ววะเราไม่มีทางไปแล้วเนนจะให้ทำอะไรก็ต้องยอมแล้วก็เลยปากบอกเนนบอกว่าได้เลยนักบวชน้อยอาจารย์ยอมทุกอย่างแล้วนักบวชน้อยหรือเนนนั้นก็เลยบอกอาจารย์เราอยู่ริมลำธารเนี่ยน้ำมันค่อยๆลาดชันลงไปจนลึกอาจารย์เดินลงไปเรื่อยๆเลยนะอย่าหยุดนะถ้าผมไม่ให้บอกให้หยุดอาจารย์จะหยุดนะอาจารย์จะลงไหมอาจารย์นักสอนคิดว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วเป็นอะไรเป็นกันวะก็เลยเดินลงไปนะครับชุดคลุมของนักบวชนั้นก็ค่อยๆเปียกน้ำซึมขึ้นมาเรื่อยๆเอาละเดินไปถึงหน้าแข้งเนนก็ยังไม่ให้หยุดน้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆข้างล่างก็มีแต่โคลนเลนเดินลุยลงไปนะครับหินคมๆบาดเท้าลงไปอีกนะครับเดินมาถึงเอวก็ยังไม่ให้หยุดเดินไปเซไปเซมาเกือบจะล้มนะครับน้ำกระจายมาจนถึงคอแล้วครับหันไปมองเนนบอกว่าอาจารย์ละพยศละความยึดติดถือมั่นทะนงตนแล้วเนนก็บอกยกมือพนมบอกข้าแต่อาจารย์ข้าขออภัยด้วยบัดนี้ท่านขึ้นมาได้แล้วครับอาจารย์นักสอนครับผมขออภัยที่ต้องให้อาจารย์ลุยลงไปอย่างนั้นนะครับอาจารย์เมื่อละความถือตัวแล้วเริ่มรู้สึกได้ว่าเนนได้ให้บทเรียนบทแรกกับเราแล้วคืออะไรครับผู้ชมผู้ฟังถ้าสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเรียนมามันไม่สำเร็จผลบทเรียนแรกที่อาจารย์ได้เรียนรู้ก็คือเราต้องละวางความรู้ความเชื่อมั่นความถือตัวของเราก่อนแล้วเปิดใจให้กับคนที่เขาสำเร็จแล้วที่เขาบรรลุในเรื่องนั้นๆแล้วอย่างแท้จริงนะครับคิดได้อย่างนั้นแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้มีความโกรธเคืองแล้วครับมีแต่ใจที่เปิดกว้างอยากจะฟังเนนน้อยนะครับหรือนักบวชน้อยสอนพอเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แห้งสักนิดหนึ่งก็เดินขึ้นมาบนฝั่งนะครับเนนน้อยบอกว่าท่านอาจารย์พักสักครู่นะครับท่านอาจารย์บอกเนนอย่าเสียเวลาเลยเรายอมทำทุกอย่างแล้วเนนน้อยก็บอกได้ครับท่านอาจารย์เนนน้อยก็พนมมือบอกว่าท่านอาจารย์ลองมองดูที่จอมปลวกตรงนั้นนะครับจอมปลวกก็ได้แก่ดินที่ปลวกเนี่ยนะครับเขาพูนขึ้นมาสูงหลายๆที่เนี่ยบางทีสูงเหนือศีรษะเราอีกนะฮะใหญ่มากเลยคล้ายๆเป็นเจดีย์ดินอย่างนั้นนะครับซึ่งก็มีปลวกมากมายที่เขาไปกัดแทะไม้จากที่ไหนแล้วเขาก็มารวมสร้างแล้วก็มี
ฟูมฟักตัวอ่อนเขาอยู่ในจอมปลวกนี้นะครับรวมทั้งนางพญาอยู่ในนั้นด้วยเนนน้อยก็บอกท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ลองพิจารณาดูให้ดีนะจอมปลวกใหญ่เนี่ยมีทางเข้าออกอยู่ถึง6 ทางนะครับมีนี่ทางซ้ายทางขวาบนล่างหน้าหลังทั้งหมด6 ทางถ้ามันมีตัวแย้ตัวตะกรวดเล็กๆเนี่ยมันเข้าไปแล้วเราอดอาหารมาเราจำเป็นต้องจับมันให้ได้เนี่ยนะครับมันมีอยู่6 ทางเราจะจับมันยังไงอาจารย์โอ้อาจารย์นักสอนตบหน้าขาเลยบอกโอ้เนนถ้าถามอย่างนี้นะเข้าทางอาจารย์เลยเรื่องนี้ไม่ยากเพราะก่อนอาจารย์มาบวชกับองค์ศาสดาเอกเนี่ยอาจารย์เนี่ยเป็นพรานป่ามาก่อนไอ้เรื่องจับแย้จับไอ้ตัวตะกรวดเล็กนี่ง่ายเนนก็เลยพนมมือถามทำไงครับท่านอาจารย์ก็มันมี6 ทางไงเนนเราจะจับมันไปซ่อนอยู่ในจอมปลวกเราก็ปิดมัน5 ทางดีเดี๋ยวอาจารย์จะเอาดินอุดให้ดูนะอุด5 ทางโอ้อาจารย์แล้วที่เหลือก็นี่ไงมันเหลืออยู่แค่ช่องเดียวใช่ไหมเดี๋ยวมันอดมากๆมันก็ต้องโผล่มาตรงนี้แหละมันโผล่ปั๊บเราจับได้เลยบอกโอ้โหอาจารย์สุดยอดมากเลยครับจิตใจของมนุษย์ก็เหมือนกันครับมันรับรู้ได้6 ทางทางแรกคือทางตาเห็นรูปก็หลงไหลไปว่าสวยหลงไหลไปว่างามต้องอยากได้ไว้ครอบครองไม่ว่าจะเป็นรถบ้านสิ่งสวยงามเลิศหรูอลังการทั้งหลายทั้งปวงนะครับมันก็มายั่วยวนให้เราหลงไหลทางตาทางที่1เหมือนรูเข้าออกจอมปลวกรูที่1ทางที่2ก็คือทางหูได้ยินเสียงถ้าชมมามันก็มาล่อหลอกให้เราหลงตัวเองว่าข้าเป็นผู้วิเศษข้าเป็นเทวดาขึ้นมาแล้วมีแต่คนมาชมนิยมชมชอบหรือถ้าเข้ามาตำหนิเข้ามานินทาเราก็หดหู่เผลอๆก็เกลียดชังนะครับอยากคิดทำร้ายเห็นไหมครับมาล่อลวง2 ทางแล้วนะถัดไปครับทางจมูกกลิ่นอาหารเข้ามาถ้าเราไม่ได้กำหนดโอ้โหอาหารนี่น่ากินจังทั้งที่เรารู้ว่าเราอิ่มเราก็ยังซัดเพิ่มเข้าไปอีกสุดท้ายเบาหวานความดันโหยหาใช่ไหมครับนะครับทางจมูกแล้วไม่พอนะครับทางลิ้นที่รับรสเข้ามาถ้าเราไม่กำหนดรู้กินมุมมามตะปามนะครับหรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดไปเราไม่กำหนดบางทีเผลอไปจับจ้วงล่วงเกินใครพูดดีไม่ดีกลายเป็นสร้างศัตรูอีกวงแตกอีกนะครับหรือบางทีก็พูดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระถึงเวลาที่ควรเงียบไม่เงียบถึงเวลาที่ควรพูดก็ไม่พูดซะอีกนะครับเห็นไหมครับท่านอาจารย์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นนะครับ4แล้วมีอะไรอีกครับท่านอาจารย์ทางกายไงเล่าใช่ครับท่านอาจารย์ทางกายสัมผัสนี่แหละตัวดีนะครับบางทีเราก็อยากสัมผัสสิ่งอ่อนนุ่มสัมผัสสิ่งที่เราพึงปรารถนานะครับในทางกลับกันสิ่งที่เราไม่ชอบของร้อนไฟช็อตไฟดูดนะครับเราก็ไม่อยากสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สัมผัสนี้มันก็มากระตุ้นล่อหลอกให้เราหลงไหลเพลิดเพลินไปอีกนะครับแล้วสุดท้ายคืออะไรครับอาจารย์ทางสุดท้ายทางที่6ก็ใจไงเราเน้นใช่ครับท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากบรรลุถึงความสุขขั้นสูงสุดเป็นจิตวิญญาณที่มีอิสระเสรีหลุดพ้นจากการยึดติดถือมั่นนะครับมีความสุขที่สงบร่มเย็นอย่างยั่งยืนถาวรแล้วการฝึกนั้นเราจะต้องปิดตาหูจมูกลิ้นกายได้แก่ที่บริเวณใต้โคนไม้ได้บริเวณที่เป็นที่พักที่ว่างที่เงียบนะครับเป็นสถานที่ที่เงียบสงัดเราจะมองลงต่ำหรือเราจะหลับตาหรือเราจะทอดสายตาไปในจุดที่ไม่มีอะไรมาทำให้เราดูแล้วมันสับสนพลุกพล่านในที่สงบสงัดนั้นเสียงก็ลดการรบกวนลงนะครับไม่มีกลิ่นไม่มีรสอะไรมารบกวนนะครับกายเรานั่งตัวตรงนะครับขาหย่อนคลายสบายๆมือประสานกันแล้วกำหนดปิดตาหูจมูกลิ้นกายเรามากำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจอยู่ที่ท่ายืนเดินนั่งนอนของเรานะครับเรามีสัมปชัญญะเรารู้ตัวทั่วพร้อมระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอเราจะเห็นว่าสิ่งที่มันแพรมมาคืออะไรครับท่านอาจารย์เน้นสุดท้ายมันแพรมมาแน่ๆคือใจเราแหละถึงข้างนอกมันจะสงบไงใจมันก็วอกแวกยอดเยี่ยมมากเลยครับท่านอาจารย์ใจเราจะวอกแวกกับอะไรได้บ้างครับท่านอาจารย์ครับก็ใจเนี่ยเวลาเราไปคิดถึงอดีตถ้าเราคิดถึงอดีตที่เราไม่ชอบใจมันก็ขุ่นมัวอึดอัดขัดเคืองซึมเศร้าหดหู่ขึ้นมาหรือบางที
อาจารย์ก็คิดวางแผนในอนาคตว่าจะทำไงจะได้มีลูกศิษย์มากๆขึ้นมีคนมาให้ลาภสักการะเอาของมาให้อาจารย์เอาทรัพย์สินเงินทองมาให้อาจารย์มาบูชาอาจารย์ให้สอนเยอะๆอาจารย์จะได้เป็นที่ยอมรับเชิดหน้าชูตาอาจารย์ก็วางแผนในอนาคตแต่พอคนมาน้อยอาจารย์ก็อึดอัดขัดเคืองอีกใช่ครับอาจารย์ความคิดนี่แหละตัวร้ายที่สุดเราหลงไหลไปกับอดีตไม่ว่าจะสำเร็จหรือขมขื่นเราหลงไหลไปกับอนาคตสุดท้ายเรื่องบางเรื่องมันจบไปตั้งนานแล้วเราก็คุยมาทำร้ายจิตใจตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางเรื่องยังไม่เกิดหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เราก็วิตกกังวลทุกข์ร้อนท้ายที่สุดก็ทำให้ใจเราหม่นหมองอาจารย์ดูจิตใจที่มันเคลื่อนถอยหลังไปในอดีตเคลื่อนล้ำหน้าไปในอนาคตแล้วอาจารย์รู้แล้วปล่อยดึงใจมาอยู่กับปัจจุบันลมหายใจที่เข้าออกอาจารย์สังเกตไหมครับพรุ่งนี้ไม่เคยมาถึงจริงเลยเพราะมาถึงที่ไรมันกลายเป็นวันนี้จริงๆแล้วเราสู้อยู่